บททดสอบเรื่องนี้ครับแหมเป็นเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าครับเมื่อต้องมาอ่านข้อความเหล่านี้ครับแหมทำให้เกิดความเข้าใจผิดนึกว่าหนูนั้นอ่านไม่ออกหนังสือไทยอ้วกก็อ่านไม่ออกโอ้หนูนี่อ่านหนังสือออกไหมอ่ะอาม่าอ่านหนังสือไม่ออกอ่ะลูกชายอาม่าอีส่งจดหมายมาเยอะแยะเลยอาม่าไม่เลยอ่านเลยหรืออ่านให้อาม่าฟังหน่อยนะนี่ครับมีจดหมายมาเยอะเลยครับคิดถึงอาม่าไหมหนูอ่านไม่ออกอ้าวอ่านไม่ออกนี่ทำไมอ่านไม่ออกเขียนมาซะอย่างนี้ให้อาม่าฟังนี่เขียนว่าอะไรเอาเลยสิจะอธิบายยังไงนะครับคุณผู้ชมมาดูการแก้ไขของเด็กๆกันครับอ่างลังหรืออ่างลังเสียงลังเลยมากอ่านดังๆเลยครับหนูอ่านไม่ออกโอ้โหเหมือนหนูอ่านไม่ออกเหมือนจะเวียงเลยนะพอต้องอ่านดังๆปุ๊บนี่เหมือนเด็กเวียงเลยครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับข้อความในจดหมายมันเขียนมาอย่างนั้นครับไม่อ่านไม่ออกอ่ะอ่านออกอ่านหรืออ่านออกหรืออ่านให้อาม่าฟังในนี้เขาบอกว่าหนูอ่านไม่ออกอีเขียนมาอย่างนี้เหรอนี่ครับแล้วอันนี้อีเขียนว่าอะไรยังไม่จบหรืออ่านต้องเสียงลังให้อาม่าฟังหนูอ่านไม่ออกจริงๆยังไงเนี่ยทำไมอ่านไม่ออกนี่อยู่ป.อะไรเนี่ยป.2เลยป.2นึกอ่านไม่ออกเหรออ่านออกนึกอ่านให้เขาฟังลังหนูอ่านไม่ออกจริงๆแล้วเมื่อกี้นึกบอกนึกอ่านออกแล้วพี่บอกอ่านไม่ออกหนูอ่านออกแต่ในนี้เขาบอกว่าหนูอ่านไม่ออกจริงแล้วอีเขียนมาอย่างนี้เหรอใช่อาม่าเชื่อหนูเถอะหนูจะแกล้งทำไมล่ะหนูอยู่ป.2นะเนี่ยแหมหนูอ่านออกให้อาม่าฟังหน่อยผมมาดูคู่นี้ครับลังนะหนูอ่านไม่ออกโอ้โหพร้อมเลยออกไหมหนูอ่านให้ลูกฟังหนูอ่านไม่ออกทำไมลึกก็อ่านไม่ออกอ่ะเพราะอันนี้เขาเขียนว่าอ่านไม่ออกที่เขียนว่าอ่านไม่ออกอธิบายเร็วครับคู่นี้เอาใหม่อีเขียนคิดถึงอาม่าหรือยังอาม่าอยากให้เขียนคิดถึงอาม่าโอ้โหอ่านลังให้อาม่าฟังดังอาม่าให้เรื่องลังสั่งตัวเองอ่านลังดังอาม่าให้เรื่องดังมาย้ำคำสั่งเขียนว่าอ่านดังเขาเขียนมาอย่างนี้แล้วอันนี้เขียนว่าอะไรรู้ไหมโอ้โหฉบับนี้ยืนขึ้นหรือให้ยืนขึ้นสั่งครับยืนละในนี้เขียนว่าอาม่ายืนขึ้นอีเขียนมาให้อาม่ายืนขึ้นใส่อีให้อาม่ายืนขึ้นแล้วคิดถึงอาม่าแน่ๆเลยไอ้เขียนมายังไงไม่รู้ครับจำได้ยืนขึ้นทำไมก็รู้ว่ายืนขึ้นไม่ใช่หรอในนี้ว่าเขียนว่าว่ายืนขึ้นทำไมในนี้เขาเขียนอย่างนี้อีกเหรออธิบายอย่างเดิมเลยครับเขาเขียนมาอย่างนี้อาม่าให้หนูอ่านหนูก็ต้องอ่านตามที่เขาเขียนนะคะคุณม่ามาดูน้องผู้ชายคนนี้ครับเขาเขียนว่าหนูอ่านไม่ออกจริงๆอ่านออกไหมอ่านออกแล้วนายยื้อบอกอ่านไม่ออกก็งงอันนี้ผมไม่ได้เขียนไม่ลายเขียนอธิบายครับเขียนมาว่าอะไรขึ้นเขียนว่าอะไรเขียนว่าหนูอ่านไม่ออกหนูอ่านไม่ออกหนูอ่านออกไหมอ่านออกอ่านว่าอะไรหนูอ่านไม่ออกเขางงนะเขาเขียนมาอย่างนี้เขียนมาอย่างนี้เหรอเขาเขียนมาอย่างนี้ทำไมเขียนอย่างนี้ทำไมไม่คิดถึงอาม่าแล้วอันนี้ยิ้มครับว่าอะไรหรืออ่านให้อุ๊ฟังลังชักลังเลยนะดังเลยไม่เขียนว่าลังเลยนะอ่านดังเอาว่าอ่านดังอาม่าให้อ่านดังเขาเขียนว่าอ่านดังแล้วเขาเขียนว่าอะไรยิ้มครับอ่านไม่เอกอ่านดออักงอดังแล้วรวมกันอีหันว่าอะไรอ่านดังดอไม่อ่านงอดังอ่านดังไงอาม่านี่ยังไงโอ้โหคู่ชายหญิงครับเสียงลังอ่านไม่ออกคนละทีนะครับไม่ออกของคงเลยเหรอก็อาม่าก็อ่านไม่ออกก็เลยให้ถึงไหมเขาเขียนค่ะไม่ได้แบบเขาว่าพวกเราพูดค่ะไม่เขาว่าพวกเราอ่านให้อาม่าแต่ว่าในนี้เขาเขียนอะไรนี่เขาเขียนมาอย่างนี้ดูน้องผู้หญิงคนนี้ครับโอ้เก่งครับอธิบายเป็นฉากเลยครับนี่ครับคนนี้
สุดยอดจริงๆครับแหมตบมือให้เลยครับน่ารักที่สุดครับแหม นี่เขียนว่าอะไรเขียนถึงอาม่าหรือยัง เขียนอะไรครับฉบับสุดท้าย เรา3 คน ทำไม กำลังอยู่ในรายการอมยิ้ม ทันหรือเปล่าเคยดูไหม เคยดู เรียบร้อยครับแม่ขอบคุณน้องทุกท่านนะครับ และทางโรงเรียนที่ร่วมบททดสอบนี้กับเราครับอ่านไม่ออก ตอนอ่านไม่ออกนะคะ ก็จะแสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจของเด็กๆนะคะ เวลาที่มีคนมาขอความช่วยเหลือค่ะ ถ้าหากว่าเด็กๆสามารถทำได้เขาก็จะพยายามที่จะทำอย่างเต็มที่นะคะ ในกรณีนี้ค่ะ ก็ยังจะเห็นถึงความอดทนในการที่จะพยายามอธิบายเนื้อความในจดหมายให้อาม่าฟังอย่างเข้าใจอีกด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอชื่นชมน้องๆทุกคนเลยค่ะ